ซีลแคมชาร์ปทาประเกนเหลวที่ขอบนอกทาจระบีที่ปากซีนด้านในใส่ฐานแท่นเครื่องตัวหน้าขวาใส่ทีเบลสายพานราวลิ้นที่เพลทตั้งมาร์กจะมีสัญลักษณ์ตัว I และตัว Eใส่เฟืองราวลิ้นนี่คือเฟืองแคมชาร์ปพุลเล่ที่เฟืองแคมชาร์ปจะมีสัญลักษณ์ตัว E และสัญลักษณ์ตัว I แคมชาร์ปวาล์วไอเสียให้เอาตัว E ไว้ด้านบนส่วนแคมชาร์ปวาล์ว ID ให้เอาตัว I ไว้ด้านบน แ
ลูกปืนลูกลอกทีเบลและลูกปืนตัวตั้งทีเบลลูกปืนลอกทีเบลลูกปืนตั้งทีเบลให้ตำแหน่งลูกปืนตั้งทีเบลดันมาให้สุดทางด้านขวาเพื่อที่จะได้ใส่สายพานได้ง่ายล็อกลูกปืนตัวตั้งสายพานใส่สปริงตัวดึงตัวลูกปืนตั้งสายพานง้างลูกปืนตัวตั้งสายพานทีเบลให้สวนทางกับแรงดึงของสปริงมาให้สุดแล้วล็อกลูกปืนตัวตั้งใส่สายพานทีเบลนี่คือทีเบลเปลี่ยนสายพานใหม่หน้าแปลนกันสายพานเลื่อนสกรูล็อกตัวตั้งสายพานเพื่อให้สปริงดึงกับการตั้งสายพานให้แรงตึงของสายพานเท่ากับแรงดึงของสปริงเท่านั้นอย่าใช้การงัดในการตั้งทำให้สายพานตึงเกินและจะขาดได้ มื่อคลายตัวล็อกตั้งสายพานแล้วให้หมุนเล่ตัวขับสายพานเพื่อ
พื่อที่จะให้สปริงได้ดึงเต็มที่ของแรงสปริงตำแหน่งมาร์กตั้งสายพานทีเบลที่เฟืองขับข้อเหวี่ยงตำแหน่งมาร์กตรงกับตำแหน่งมาร์กที่ปั๊มน้ำมันเครื่องที่เฟืองขับแคมชาร์ปไอเสียสัญลักษณ์ตัว E อยู่ด้านบนสัญลักษณ์ตัว I ตรงกับมาร์คที่เพจตั้งมาร์คตัว I ส่วนเฟืองขับแคมชาร์ป ID สัญลักษณ์ตัว I อยู่ด้านบนสัญลักษณ์ตัว E ตรงกับมาร์คที่แผ่นเพจตัว E ประกอบฝาหน้าเครื่อง